สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับสกายล็อกเก็ตซีเฮดเหมือนเดิมไหมผมแล้ววันนี้นะผมก็จะมาสอนทำอาหารเหมือนเดิมนะผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นอาหารที่เป็นอาหารกิจกรรมนะผมซึ่งถ้ามันหมดไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถสร้างมันได้อีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออาหารอะไรนะผมโอเคนี่นะผมมันคืออาหารอันนี้นะผมเนื้ออบอะไรเนี่ยเนื้ออบเคลือบประจำงานปาร์ตี้ที่บ้านนะผมก็ส่วนผสมก็เห็นนะผมว่ามันมีแค่2อย่างเท่านั้นเองก็คือเนื้อกับนมทำง่ายมากนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเราวิธีการได้อาหารชิ้นนี้มาเราต้องทำเควสนะผมซึ่งมันเป็นเควสกิจกรรมนะให้เรากดไปที่งานแล้วก็กดไปที่กิจกรรมงานปาร์ตี้ที่บ้านนะผมพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกการทำปรุงอาหารประมาณนี้ผมตามเควสนะเนี่ยเห็นไหมทำสเต็กกุหลาบ30 จานแล้วมันก็จะเป็นขั้นๆไปเรื่อยๆนะผมทำเค้กคาร์เนชั่น30 จานนะผมพอเราทำไปสักพักเนี่ยเราก็จะได้เควสอันนี้มานะผมขายเค้กคาร์เนชั่น20 ชิ้นในตลาดนะผมพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้แปลนมานะผมซึ่งมันเป็นแปลนเกี่ยวกับการทำอาหารนั่นแหละนะครับผมเป็นแปลนให้เรียนนะพอเราเรียนแล้วเราจะได้ถึงจะได้มานะผมไออาหารเมนูนี้นะก็เควสมันก็เหลือ13 วันนะผมก็ให้รีบทำนะส่วนคนที่แบบยังไม่ได้ทำหรือไม่รู้นะผมก็ให้รีบทำนะผมก็ยังมีเวลานะเพราะพวกนี้มันทำง่ายนะผมพวกเค้กคาร์เนชั่นอะไรเงี้ยโอเคนะผมเราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะผมวัตถุดิบง่ายๆครับผมเนื้ออะไรก็ได้ผมมีเนื้ออยู่แล้วนะเนื้ออะไรก็ได้แล้วก็เอาเป็นแล้วก็นมนะผมนมนมก่อนนมโอเคแล้วก็ไปปรุงกันเลยนะผมจัดไปนี่นะผมเมนูนี้เลยโอเคเราเตรียมเนื้อมานมนะผมแล้วก็เครื่องมือก็เป็นพวกหม้อพวกกระติกน้ำอะไรก็ได้นะผมใช้เวลาทำ3 นาทีเท่านั้นเองนะผมโอเคเรามาดูผลลัพธ์กันนะผมว่ามันจะมีค่าสเตตอะไรบ้างนะผมอันนี้ผมทำไม่สำเร็จนะต้องเอามาใหม่โอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะผมโอเคนะผมเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ได้หน้าตามเมนูมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนเรื่องสเตตนะผมสเตตอาหารของอาหารเมนูนี้นะผมก็พลังงานเพิ่ม129นะผมความอิ่มก็10 วิถึงจะกินได้ใหม่นะผมโอเคก็มันก็ไม่มีบัฟอะไรนะผมแต่ว่ามันเพิ่มพลังงานเยอะมากนะผมเพิ่ม energy หลอดสีฟ้าเยอะมากนะก็เป็นเมนูที่ดีเลยทีเดียวนะผมทำง่ายๆนะผมใช้นมกับเนื้อแค่นั้นเองเวลาคราฟก็แค่3 นาทีนะผมก็ถือว่าคุ้มมากนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะผมก็อย่าลืมไปทำกันนะผมก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมบ๊ายบายครับผม